สวัสดีครับพอพูดถึงเรื่องกฎหมายขึ้นมาทีไรหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ไกลตัวจังเลยศัพท์ก็ยากฟังก็ไม่ค่อยจะเข้าใจแต่เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายมันเหมือนเงาเลยนะที่เดินตามเราไปในทุกการกระทำทุกวินาทีเลยก็ว่าได้วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสกฎหมายอาญาในเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนั่นก็คือเรื่องของเจตนาผลแล้วก็โทษมาดูกันแบบภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆกันครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมครับว่าไอ้แค่อารมณ์ชั่ววูบหรือการกระทำที่เราอาจจะคิดว่าเอานะไม่เป็นไรหรอกมันจะสามารถพลิกชีวิตของเราไปตลอดกาลได้จริงๆหรอความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะมันจะนำไปสู่ความเสียใจไปตลอดชีวิตได้จริงหรือเปล่าเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้แบบชัดๆเลยนะวันนี้เราจะมาสำรวจกันใน5ประเด็นหลักๆครับเริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจกันก่อนว่ากฎหมายมันใกล้ตัวเราขนาดไหนจากนั้นไปดูที่หัวใจสำคัญของคดีเลยนั่นก็คือเจตนาแล้วก็ผลที่ตามมาจากการกระทำบทลงโทษที่เราจะต้องเจอและสุดท้ายครับข้อคิดสำคัญที่เราจะได้จากเรื่องทั้งหมดนี้มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับกฎหมายเงาที่ตามตัวเราไปทุกที่ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับกฎหมายเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในศาลหรือบนโรงพักนะแต่มันคือกติกาที่คอยควบคุมทุกการกระทำของเราในสังคมเหมือนเป็นเงาที่คอยจับตาดูเราอยู่ตลอดเวลาเลยครับเอาละครับจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องนี้ในทางกฎหมายนะตราบใดที่ความคิดมันยังวนเวียนอยู่ในหัวเราเฉยๆเนี่ยไม่มีความผิดนะครับเราจะคิดไม่ดีกับใครแค่ไหนก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดนั้นมันถูกเปลี่ยนออกมาเป็นการกระทำปุ๊บกฎหมายจะเข้ามาเกี่ยวข้องทันทีเพราะว่ากฎหมายเขาไม่ได้ลงโทษความคิดนะครับแต่เขาจะพิจารณาจากการกระทำที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้นและนี่คือหัวใจของคดีอาญาทุกคดีเลยก็ว่าได้คำว่าเจตนาหรือความตั้งใจนั่นเองเวลาขึ้นศาลเนี่ยศาลจะถามเสมอเลยว่าคุณตั้งใจหรือเปล่าเพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับคือตัวตัดสินชะตาชีวิตได้เลยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้คำว่าเจตนาในทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่คำว่าเจตนาในทางกฎหมายนะครับมันหมายถึงการที่คนคนหนึงเนี่ยรู้ตัวดีว่ากำลังทำอะไรอยู่และก็มุ่งหมายให้เกิดผลอย่างที่ตัวเองต้องการหรืออาจจะไม่ได้ต้องการโดยตรงแต่ก็คาดการณ์ได้อยู่แล้วว่าถ้าทำแบบนี้ไปผลลัพธ์แบบนั้นมันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโอเคมาเจาะลึกกันอีกนิดนึงเจตนาในกฎหมายเนี่ยเขามีอยู่2แบบหลักๆนะครับแบบแรกคือเจตนาประสงค์ต่อผลอันนี้ง่ายๆเลยตรงไปตรงมาคืออยากให้เกิดผลแบบนั้นจริงๆอย่างเช่นตั้งใจเลยว่าจะปาปากกาให้โดนตาของอีกคนให้ได้แต่อันที่2นี่แหละครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นปัญหากันบ่อยมากคือเจตนาเล็งเห็นผลคือเราอาจจะไม่ได้อยากให้เกิดผลร้ายขนาดนั้นหรอกนะแต่ก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าการกระทำของเรามันเสี่ยงมากและผลร้ายนั้นน่ะมันต้องมีใครโดนแน่แน่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยการขว้างหินก้อนใหญ่ๆเข้าไปในฝูงชนถึงจะไม่ได้เล็งใครเป็นพิเศษแต่เราก็เล็งเห็นได้ใช่ไหมครับว่ายังไงก็ต้องมีคนเจ็บแน่ๆแบบนี้แหละครับกฎหมายถือว่ามีเจตนาเหมือนกันแล้วศาลจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าในหัวเราคิดอะไรอยู่นี่คือหลักการสำคัญเลยครับกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาศาลไม่ได้มีตาทิพย์ไปอ่านใจใครได้นะครับแต่ท่านจะดูจากพฤติกรรมหรือการกระทำทั้งหมดที่แสดงออกมาเพื่อวินิจฉัยว่าเจตนาที่แท้จริงของเราคืออะไรกันแน่เรามาดูตัวอย่างจากคดีจริงๆกันดีกว่าครับจะได้เห็นภาพชัดๆเลยนี่คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่1309/2561ในคดีนี้นะครับจำเลยใช้เหล็กขูดชาร์ปซึ่งมันเป็นอาวุธที่แหลมคมมากแทงผู้เสียหายเข้าไปที่หน้าท้องแค่ครั้งเดียวเท่านั้นพอขึ้นศาลจำเลยก็อ้างว่าผมแค่จะสั่งสอนเฉยๆไม่ได้ตั้งใจฆ่าแต่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการที่คุณใช้อาวุธอันตรายร้ายแรงแบบนั้นแทงเข้าไปที่หน้าท้องซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายเลยนะคุณย่อมเล็งเห็นได้อยู่แล้วว่ามันอาจจะทำให้เขาถึงแก่ความตายได้ดังนั้นจึงถือว่ามีเจตนาฆ่าครับเห็นไหมครับชัดเลยว่าอาวุธที่ใช้และอวัยวะที่เล็งเป็นเป้าหมายเนี่ยคือสิ่งที่มันฟ้องเจตนาที่แท้จริงของเราออกมาพอมีเจตนามีการกระทำแล้วสเต็ปต่อไปก็คือเรื่องของผลที่เกิดขึ้นกฎหมายก็จะมาดูต่อครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับการกระทำของเราหรือเปล่าแล้วเราต้องรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนลองดูสถานการณ์สมมุตินี้นะครับนายกตีหัวนายขออันนี้คือมีเจตนาทำร้ายร่างกายนะนายขอก็ถูกส่งไปโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
โรงพยาบาลไฟไหม้ทำให้นายขอเสียชีวิตในกองเพลิงคำถามก็คือนายกต้องรับผิดชอบต่อความตายของนายขอหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ครับเพราะว่าไฟไหม้มันเป็นเหตุแทรกซ้อนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการตีหัวดังนั้นนายกจึงรับผิดแค่ข้อหาทำร้ายร่างกายเท่านั้นแต่ทีนี้ลองเปรียบเทียบกับคดีจริงๆในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1851/2551 กันดูนะครับในคดีนี้จำเลยใช้ไม้ตีหัวผู้ตายทำให้ผู้ตายต้องนอนป่วยติดเตียงต่อมาผู้ตายก็เกิดอาการปอดบวมจากการที่นอนป่วยนานๆนี่แหละครับแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดในกรณีแบบนี้ศาลวินิจฉัยว่าความตายนั้นเป็นผลโดยตรงจากการถูกตีเลยเพราะว่าถ้าไม่ถูกตีก็ไม่ต้องนอนป่วยและก็จะไม่เกิดอาการปอดบวมดังนั้นจำเลยต้องรับผิดชอบในความตายนั้นด้วยเห็นความแตกต่างของความเชื่อมโยงไหมครับและเมื่อการกระทำของเรามันเข้าข่ายเป็นความผิดแล้วก็จะมาถึงบทสุดท้ายครับนั่นก็คือบทลงโทษซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆมันก็เหมือนกับบัญชีหนี้ที่เราต้องชดใช้คืนให้กับสังคมนั่นแหละครับโทษทางอาญาในกฎหมายไทยนะครับมีอยู่5ระดับด้วยกันถ้าไล่จากเบาที่สุดไปหาหนักที่สุดนะก็จะมีการลิฟทรัพย์สินการปรับเป็นเงินการกักขังซึ่งอันนี้ไม่ใช่การติดคุกนะครับต่อมาคือการจำคุกอันนี้คือการเข้าไปอยู่ในเรือนจำและโทษสูงสุดเลยก็คือการประหารชีวิตครับมีหลักการสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนั่นก็คือความไม่รู้กฎหมายไม่เป็นข้อแก้ตัวหมายความว่าเมื่อกฎหมายได้ประกาศใช้แล้วจะถือว่าทุกคนในประเทศต้องรู้เราจะมาอ้างทีหลังว่าผมไม่รู้ว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลยครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากๆในยุคนี้และเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราสุดๆเลยนะครับก็คือเรื่องบัญชีม้าหลายคนเลยที่ยอมให้คนอื่นยืมใช้บัญชีธนาคารแล้วพอโดนตำรวจจับก็อ้างว่าไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาไปใช้ฉ้อโกงคนอื่นในทางกฎหมายนะครับการอ้างว่าไม่รู้แบบนี้มันฟังไม่ขึ้นเลยและอาจจะทำให้เราต้องโดนข้อหาหนักๆอย่างร่วมกันฉ้อโกงหรือฟอกเงินซึ่งมีโทษจำคุกหลายปีเลยนะครับนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของหลักการเมื่อสักครู่นี้เลยเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับเราจะมาสรุปกันว่าการที่เราได้เรียนรู้เรื่องกฎหมายพวกนี้มันให้ข้อคิดและประโยชน์อะไรกับการใช้ชีวิตของเราได้บ้างจริงๆแล้วนะครับเป้าหมายที่แท้จริงของการทำความเข้าใจกฎหมายเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้เราเป็นคนหัวหมอหรือหาทางหลบเลี่ยงบทลงโทษอะไรหรอกแต่เพื่อให้เรามีสติในการใช้ชีวิตครับเพื่อให้เราได้คิดก่อนทำมากขึ้นลองถามตัวเองก่อนเสมอว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยเรามีเจตนาอะไรกันแน่และผลที่มันจะตามมาเราคาดเห็นมันได้หรือเปล่าเพราะว่าในโลกของความเป็นจริงนะครับมันไม่มีปุ่ม undo หรือปุ่มย้อนกลับเหมือนในคอมพิวเตอร์เมื่อการกระทำมันได้เกิดขึ้นไปแล้วและผลร้ายไม่ได้ตามมาแล้วเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกเลยการเข้าใจกฎหมายจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเราเองและเป็นกติกาที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขและก่อนจะจากกันไปผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับถ้ามีโจรบุกเข้ามาในบ้านของเราสามารถป้องกันตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนถึงจะไม่กลายเป็นอาชญากรรมซะเองเรื่องนี้มีเส้นแบ่งที่อันตรายมากๆเช่นกันครับ